สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้จะมาชวนทำคัพเค้กช็อกโกแลตสูตรซิฟฟ่อนค่ะสูตรคัพเค้กพื้นฐานต่อยอดได้หลายรูปแบบสำหรับมือใหม่ที่ยังทำคัพเค้กไม่สำเร็จทำแล้วยุบหรือทำแล้วหน้าแฉะลองดูคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางนะคะก่อนอื่นเราก็มาเปิดเตาวอร์มไฟก่อนค่ะแจ็คจะอบด้วยอุณหภูมิ160องศาก็จะเปิดเตาวอร์มไฟไว้ที่165ถึง170องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะต่อไปเราก็จะมาแยกไข่ค่ะแจ็คใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน4ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันอย่าลืมเลือกใช้เป็นไข่สดใหม่นะคะเสร็จแล้วเรามาทำส่วนผสมของไข่แดงกันก่อนค่ะใส่น้ำตาลทรายลงไปในไข่แดงตามด้วยเกลือนมสดและน้ำมันพืชค่ะสามารถใช้เป็นน้ำมันคาโนล่าหรือน้ำมันรำข้าวก็ได้ค่ะจากนั้นใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะเมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีต่อไปเราก็จะใส่แป้งค่ะก็จะมีแป้งเค้กผงโกโก้ผงฟูและเบกกิ้งโซดาค่ะร่อนส่วนผสมทั้ง4อย่างลงไปในส่วนผสมของไข่แดงจากนั้นก็ให้เราคนส่วนผสมด้วยความเร็วให้เข้ากันค่ะคนจนส่วนผสมเข้ากันดีและไม่เหลือเม็ดแป้งจากนั้นก็ให้เราพักส่วนผสมนี้ไว้ก่อนค่ะต่อไปเราก็จะมาตีไข่ขาวค่ะไข่ขาว4ฟองที่เราแยกไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นค่ะเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่น้ำมะนาวหรือครีมอัปราท่าหรือน้ำส้มสายชูลงไปจากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะแจ็คแบ่งใส่น้ำตาลทรายทั้งหมด3ครั้งนะคะแต่ละครั้งก็อาจจะให้ห่างกันประมาณ 15-20 วิค่ะหรือจนน้ำตาลทรายละลายค่ะตีไข่ขาวจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลตั้งยอดอ่อนปลายงองุ้มแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะพอได้แบบนี้แล้วต่อไปก็ให้เราเปิดสปีดความเร็วต่ำตีต่อด้วยความเร็วต่ำ30 วิเพื่อตัดอากาศค่ะต่อไปเราก็จะนำไข่ขาวที่ตีได้มาผสมในส่วนผสมของไข่แดงโดยเราจะแบ่งใส่ไข่ขาวทั้งหมด3ครั้งค่ะแต่ละครั้งก็ให้เราคนตะล่อมด้วยตะกร้อมือด้วยความเบามือค่ะแต่ก็ต้องไม่ควรคนนานนะคะเนื่องจากอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เค้กยุบได้ค่ะหลังจากใส่ไข่ขาวไปจนหมดแล้วและคนตะล่อมเข้ากันดีจะใช้พายยางคนตะล่อมอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากอาจจะมีส่วนผสมที่เกาะด้านข้างและยังคนได้ไม่ทั่วค่ะจากนั้นก็จะนำส่วนผสมที่ได้ไปตักใส่ถ้วยค่ะจะใช้เป็นถ้วยจีบเบอร์3217สูตรนี้จะได้ทั้งหมด20ถ้วยค่ะแต่ละถ้วยให้เราตักในปริมาณ3/4ของถ้วยค่ะก่อนนำเข้าอบก็ให้เรากระแทกพิมพ์เบาๆ 2-3 ครั้งเพื่อไล่อากาศจากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบที่อุณหภูมิ160องศาใช้เป็นไฟบนล่างค่ะไม่เปิดพัดลมจะใช้เวลาอบประมาณ 13-14 นาทีค่ะหากอบไม่หมดในครั้งเดียวก็สามารถพักแป้งได้หลังจากที่ชุดแรกสุกก็ให้เรารีบตักใส่ถ้วยแล้วนำเข้าอบต่อได้ทันทีค่ะเมื่ออบจนครบเวลาแล้วก็ให้เรานำเค้กออกจากเตาจากนั้นกระแทกพิมพ์เบาๆ 2-3 ครั้งเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวค่ะเสร็จแล้วคว่ำเค้กไว้พักไว้จนเค้กเย็นค่ะ
พักจนเค้กเย็นแล้วก็นำไปตกแต่งตามชอบได้เลยค่ะ สูตรนี้หากว่าใครทำใส่พิมพ์เค้กแบบปอนด์สามารถใส่ได้ถึงขนาด 2-3 ปอนด์ค่ะ คัพเค้กช็อกโกแลตชิฟฟ่อนสูตรนี้จะมีความนุ่มฟู หวานไม่มาก ทำแล้วหน้าไม่ยุบ ก้นไม่หดค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ หากว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ